นี้อยู่กับโบโบพาเพลินอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ในช่วงโบอินเพทาค่ะวันนี้จะมารีวิวแทททูหรือขนมกระดาษแปะลิ้นได้นั่นเองนะคะเราต้องพูดว่าขนมกระดาษแปะลิ้นได้เพราะว่าบางคนเพิ่งเล่นยังไม่รู้มันคืออะไรเราเลยพูดให้ฟังนะคะเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะแกะรู้สึกมันแข็งเหมือนกันนะนี่โอ้ดีแน่ๆนะคะเดี๋ยวเอากรรไกรตัดนี่เลยค่ะนี่ทูนะคะเปิดไปเลยไม่ขาดหรอกขาดก่อนนะคะเอารูปแบบนี้เอารูปม้าแล้วกันเนาะม้าที่นี่นะคะแปะลิ้นค่ะคุณแม่ค่ะเอามือเข้ามาช่วยหนูหน่อยนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องแลบลิ้นถูกไหมคะแลบลิ้นเลยค่ะแลบลิ้นนะคะแล้วก็อมไว้ใช่ไหมคะถูกไหมลูกอมไว้ค่ะอมไว้อมไว้สิคะอมไว้เลยค่ะยังไงคะถูกยังเนี่ยถูกนะคะเอาไหมไม่เอาออกค่ะเอาออกด้วยเหรอเดี๋ยวนะคะยังค่ะอ้าปากกันค่ะอ้าปากกันค่ะน้ำลายไหลอ้าปากกันค่ะยังค่ะเอาคูปากได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะไม่อร่อยแล้วทำไงอีกอะลูกแม่ทำไม่เป็นไม่เป็นต้องแบบไม่พิมพ์ทำผิดด้านไงอ๋อเอาพูดเลยค่ะอ๋อเมื่อกี้น้องโบทำผิดด้านเอาอีกทีนึงอ้าปากค่ะอ๋อเมื่อกี้ทำผิดด้านโอเคแย่คูปากก่อนเลยค่ะกินเข้าไปเลยไหมคะเสร็จแล้วอ้าปากมันจะเป็นรูปม้าอย่างนี้แลบลิ้นที่ลิ้นแต่ว่าโบครั้งแรกทำผิดมันก็เลยแบบเป็นยังไงคะพูดได้เลยค่ะพูดปกติค่ะเป็นเสียนิดหน่อยนะคะขอโทษนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาแก้ตัวใหม่นะคะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เป็นยังไงคะลูกลาก่อนค่ะลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ